เป็นมอนโรนะครับมอนโรอะไรเนี่ย EOS Spectrum นะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีประแจเบอร์ 17 นะครับ 17 แหวนปากตายนะครับครีมล็อกนะครับครีมล็อกเพื่อจับไม่ให้แกนของโชคเนี่ยมันหมุนตามไปแล้วถ้าเราคลายน็อตนะครับหลังจากที่เราคลายข้างบนแล้วนะครับก็มาถึงตัวข้างล่างนะครับใช้เบอร์ 17 นะครับจะแน่นหน่อยนะครับเอาตัวนี้ออกเราก็จะเอาโชว์ออกได้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวร่วงครับสปริงมันรองรับอยู่นะครับผมก็คลายจนมันหลุดแล้วนะครับก็เอาน็อตออกนะใหญ่หน่อยจะจับถนัดขึ้นนี่โชว์ที่ถอดตัวนี้ไม่จะดึงออกได้ไม่ได้กำลังรู้ฝาปิดกันฝุ่นเราไปใส่กับโชคตัวใหม่นะตรงนี้ก็จะมีชิ้นส่วนอยู่1 อันนะครับใส่ที่หลังก็ได้ตัวนี้นะพอสอดโชคขึ้นมาเก็บโชคติดรถโชคใหม่รูนี้ต้องเท่ากันทั้งเส้นผ่าศูนย์กลางของวงแล้วก็ความกว้างของตัวหูโชคนะแล้วก็นี่กว้างยาวเท่ากันนะเป็นโชคแก๊สมันจะดันออกตลอดเวลาเตรียมใส่โชคของใหม่นะครับนู่นนะครับแทงขึ้นไปอันนี้นะครับก็ตั้งลำได้แล้วมันจะใส่ยากหน่อยเพราะโชคจะมีแรงดันก็แล้วแต่ถนัดครับก็ใครจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะครับมือหมุนก่อนจะได้ไม่รูดพอถูกต้องจะค่อยๆขยับเข้าไป
ได้นะ